Cat รุ่น 2 in 1 โฉมใหม่ปี 2020 หนา นุ่ม ไร้ขอบ เพิ่มพื้นที่การนอนมากขึ้น 20% จะปูทับที่นอนเดิม หรือปูนอนบนพื้นก็ได้ ถ้าที่นอนที่ใช้อยู่ทำให้คุณนอนหลับไม่สบาย อย่าเพิ่งซื้อที่นอนใหม่ เสียเงินตั้งหลายหมื่น ให้ฟูกนอน Lazy Cat รุ่น 2 in 1 ช่วยคุณสิคะ ช่วยประหยัดพื้นที่ในห้องของคุณ พับเก็บง่าย ขนย้ายสะดวก เพราะมีน้ำหนักเบา สุดคุ้ม เพราะใช้งานได้ถึง 2 แบบ แบบที่ 1 ใช้ปูนอนบนพื้น ประหยัดพื้นที่ ประหยัดเงิน แบบที่ 2 ใช้ปูทับที่นอนเดิม เพิ่มความนุ่มสบาย ช่วยลดอาการปวดหลัง รุ่น 2 in 1 โฉมใหม่ปี 2020 ฟูกนอนแบบไร้ขอบ เพิ่มพื้นที่การนอนขึ้นอีก 20% นุ่มแน่น แถมนอนได้ทั้งผืน หลับสบาย ไม่ว่าคุณจะนอนท่าไหน มีที่ Lazy Cat เท่านั้น ผลิตจากผ้า Super Soft เกรดพิเศษ นุ่ม แถมระบายความร้อนได้ดีกว่า ผลิตด้วยสีพิเศษ Arctic Grey สีสวยใช้ได้นาน และที่สำคัญไม่เป็นคราบเหลืองเหมือนสินค้าทั่วไป ช่วยป้องกันไรฝุ่นและสารก่อภูมิแพ้ การันตีคุณภาพจากผู้ใช้จริงกว่า 10,000 ราย ซื้อกับเราไม่เสี่ยง เพราะเราลงทะเบียนพาณิชย์ถูกต้อง สินค้ามีจำนวนจำกัด เพราะเราผลิตตามออเดอร์ รีบเลยก่อนของหมด แล้วไปนอนหลับสบายๆด้วยกันนะคะ